ทางจังหวัดเพชรบูรณ์หรือที่อื่นนะครับเมื่อวานนี้ถูกพายุฝนถล่มเป็นพายุฤดูร้อนรู้สึกว่าเพชรบูรณ์นั้นจะเสียหายไปเยอะทีเดียวนะครับที่เป็นภาพที่ทางเจ้าที่ไปตรวจสอบนะครับหลังจากที่พายุฤดูร้อนถล่มไปตั้งแต่เมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเสียหายไปเยอะนะครับบ้านเรือนราษฎรอำเภอหนองไผ่บึงสามพันธุ์แล้วก็ชนแดนนะครับปรากฏว่าประมาณสัก300 กว่าหลังคาเรือนนะครับนี่เสียหายไปยกตัวอย่างนะครับบ้านของคุณที่อยู่ในพื้นที่บ้านของคุณประสมนุ่มมีศรีที่อยู่หมู่ที่2บ้านน้ำวิ่งตำบลบ้านโพดนะครับปรากฏว่ารถยนต์จอดอยู่นะครับนี่ต้นไม้นี่โค่นล้มทับรถยนต์นี่เสียหายไปทั้งคันเลยนะครับแม้กระทั่งบ้านของพี่น้องอยู่ที่บริเวณอำเภอบึงสามพันธุ์เสาไฟฟ้าแรงสูงก็ประมาณสัก12 เมตรนะครับจำนวน15 ต้นริมถนนหลวงสายชัยภูมินครสวรรค์ปรากฏว่าถูกพายุพัดแล้วก็เสาไฟฟ้าแบบนี้หักโค่นล้มขวางถนนยาวไปเลยนะครับ2 ช่องทางการจราจรนี้มีปัญหาเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ระดมกำลังมาเก็บกู้ซากเสาไฟฟ้าที่หักโค่นลงไปแต่ปรากฏว่าเสาไฟฟ้านี่มันเชื่อมโยงกับการปล่อยกระแสไฟให้กับพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับก็ดับกันทั้งคืนที่อำเภอชนแดนเช่นเดียวกันนะครับเสาไฟฟ้าแรงสูงจำนวน9 ต้นก็ทับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็อยากเห็นภาพต่อเนื่องไปเลยนะครับบ้านเรือนราษฎรก็ประมาณสัก500 หลังคาเรือนก็เสียหายไปปรากฏว่าเมื่อ4 ชั่วโมงที่ผ่านมาไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้เลยนะครับมืดเพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาวันนี้ต้องดูต่อไปเพราะว่าเมื่อค่ำคืนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์คุณบัณฑิตทวีทิวารักษ์นะครับท่านก็ออกไปตราเตือนพี่น้องประชาชนเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงขณะนี้จังหวัดเพชรบูรณ์นั้นประสบกับพายุฤดูร้อนลมแรงนะครับ2 ครั้งมาแล้วบ้านเรือนเขาเสียหายประมาณสักเกือบ1,000 หลังคาเรือนเสาไฟฟ้าหักโค่นใน30 กว่าต้นเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของพายุนี้ยังต้องประกาศเตือนพี่น้องประชาชนเพราะว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งแล้วนะครับบอกว่าระวังครับเนี่ยประเทศไทยมีอากาศร้อนและก็ร้อนจัดบางพื้นที่ฝนตกจะกระจายแล้วก็ลมกระโชกก็จะแรงด้วยนะครับ22 จังหวัดมีจังหวัดไหนบ้างท่านดูภาพตรงนี้นะครับหรือท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของการพิการนะครับการได้เห็นหรือได้ฟังเนี่ยนะครับอาจจะไม่รู้เพราะฉะนั้นประกาศเตือนเลยนะครับบอกว่าอีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนบนระวังนะครับแต่กรุงเทพมหานครสิครับโอ้โหอุณหภูมิเนี่ยร้อนจัดมากเลยวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาบอกนะครับประมาณสัก40 องศาเซลเซียสครับค่ะ40 องศาเซลเซียสสำหรับกรุงเทพมหานครนะคะแต่ยังหลบในห้างได้ค่ะแต่คนต่างจังหวัดนี่ร้อนมากๆเลยนะคะออกไปนี่แดดแทบแผดเผาเลยนะคะนอก